ทุกคนมันก็ว่าแล้วโบราณเขาบอกว่าก่อนเป็นทะเลขุดเป็นจะมีกระซ่าหอยอ่ะหอยเปลือกหอยทะเลอ่ะอยู่ใต้ดินนะเราเม็ดเนี่ยขุดเป็นเม็ดก็ถึงแล้วเนี่ยที่ดินเนี่ยแสดงว่าที่นี่เคยเป็นทะเลมาเคยเป็นทะเลมาก่อนแต่นี่ไม่ทันนะแต่ก็คงจะฟังกันคนโบราณนี่เขาว่าขนาดแล้วอันนี้คือเขาเอาดินมาถมเลยเหรอคะมันเกิดขึ้นเองแล้วที่นี่ยกป่านเท่าไรต้องหาดินมาถมนั่นแหละไม่งั้นมันก็จะต่ำตามต้องดินถมแล้วบอกคุณบอกกุ้งบอกอะไรกันหมดตีใช่หนูเห็นบอกกุ้งเยอะอยู่คุณบอกกุ้งแล้วกุ้งก็เลี้ยงไม่ได้ใช่ตอนนี้หนูกุ้งเลี้ยงไม่ได้กุ้งเลี้ยงไม่ได้แล้วจุดเด่นของทะเลน้อยมีอะไรบ้างไม่รู้ว่าอะไรเด่นนะนี่เด่นเขาบอกบางสมัยแขกเป็นน้องครูนั่นน่ะลูกคนก็มานับถือกันนักท่องเที่ยวมาตลอดเนี่ยเว้นวัน2 วันมาครูว่าเป็นครูว่าทิ้งเถอะ5 คัน 6 คันมากันเดี๋ยวนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวนี้คนที่ว่าปาวานเนี่ยเขามันนักกดไปแล้วเราทันอยู่เด็กปากแค่เบอร์ก็ยังรู้จักอย่าคุยกันเลยหนังเก๊จะบอกให้เขาตั้งเรื่องหนุ่มมาเราเป็นยังจำได้อยู่บอกมาจำแล้วก่อนพระลุงอยู่วัดน่ะก็เป็นคนโผล่เลยแบบคนที่ไหนมากันลุงก็ตาเขาเยอะไม่สารอย่างนี้แล้วนักท่องเที่ยวก็มากันเอามาไหว้วันนี้เป็นมาตะวันมาทำคันตะวันรถบัสย่อยๆเงี้ยนักท่องเที่ยวมากันแล้วเหมือนรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณทวดนะคะเคยเล่าแบบเกี่ยวกับพระเจ้าตากผ่านมาเขาเราจะตากผ่านมาอยู่มาได้ก็จะรู้ไหมพอรู้ก็รู้ลังๆเราลังๆก็ไม่รู้เล่าให้ฟังหน่อยแล้วเราก็จะตากมาอยู่ก่อนจะมีโรงใหญ่ที่วัดมีโรงสังกะสีใหญ่เขาเอาไว้ทำอะไรอะเขาไว้อะไรทหารอยู่ใครอยู่อะไรพวกนั้นนะแล้วทีหลังมาเขายังก็หรือมาทำวัดใช่มีตำนานหลายอย่างแล้วตู่มีอยู่หลวงตู่ไอ้พระเตมีมีลูกพระเตมีรอกกระจกหมดเลยตู่มันคือตู้อะไรตู่ใส่ของแต่มีลูกพระเตมีเขียนลูกพระเตมีไว้ในนั่นว่าเราสีโบราณนิ่มดีจริงๆเนี่ยไม่มีตกไม่มีหลอกนะสวยแล้วที่นักท่องเที่ยวมาเขามาดูอะไรกันเขามาดูเจ้าตากมาดูบัลลังก์ดูอะไรหลายอย่างส่วนใหญ่เขาจะมาที่วัดกันเขามาเขามีเขาพอจะถึงวัดแต่เขามีที่เขาไม่ยกไว้ที่เขานักท่องเที่ยวอยู่โอ้ยมาทิ้ง200 300ไม่ใช่น้อยๆแล้วบ้านเขาบ้านไหนกว้างๆเขาจัดเป็นห้องเต้บ้านละ10 คน15 คนในพักอยู่มันก็คือจะพักตามบ้านของตามบ้านที่บ้านกว้างเขาจัดเป็นห้องเต้ห้องไหนไงบางทีเขาก็ไม่อยากอยู่เขาไปอยู่หาห้องแอร์อยู่นักท่องเที่ยวมาหลายอย่างหลายรุ่นหลายจังหวัดมาทุกจังหวัดน่ะวันนี้เงียบไม่ก็มาวันเว้นวันเลย